ชุดแต่งบอสซ่าของขโมยมีอะไรบ้างที่เขาใช้กันอันดับแรกขายึดชิลครับทรงสปอร์ตกันงานของ CNC ของขโมยเลยน็อตแถมแหวนมาให้พร้อมใส่เลยตัวนี้ชิลทรงสปอร์ตครับผมเลยช่วงท้ายก็จะเป็นแผ่นปิดกันตกครับ CNC ครับเป็นน็อตสแตนเลสมากับ CNC มาพร้อมแหวนนะครับตัวนี้กัดโลโก้ขโมยมาเรียบร้อยครับผมพุทกันสั่นสำหรับรถบอสซ่า350ครับก็จะช่วยในเรื่องกันสั่นล้อไม่สะบัดครับกันล้อแตกได้จะเป็น CNC ครับผมกัดโลโก้ขโมยมาชุดแต่งเริ่มต้นสายบอสซ่าต้อง3ชิ้นนี้เพราะคนจริงของมันต้องมี